นี้ตะเกียจะพาไปเที่ยวไหนข้าวเหนียวเมื่อกี้ตะเกียจะพาไปเที่ยวไก่เหรอหนึ่งรถจอกแล้วครับสองวัดข้างหลังหน้าครับสวัสดีครับวันนี้จะพาไปเที่ยวครับเที่ยวทะเลครับเที่ยวทะเลนู่นครับผมกำลังเดินเลี้ยงอาหารพร้อมเที่ยวทะเลครับเที่ยวอะไรนะมีไปดูจอนี้ใช่ไหมโอ้ยเราก็บางแสนครับเที่ยวบางแสนต้องไม่เห็นจอนี้นู่นมันไม่เห็นแต่อันเนี้ยมันไม่ถึงอยู่ข้างหลังไปขอซื้อให้เองรถจอกแล้วครับแค่อันเดียวถือว่าคุ้มแล้วเดี๋ยวไปถึงทะเลจะบอกครับจะได้ถามรถออกแล้วครับรถออกแล้วน้ำตกครับน้ำตกเอาเลยเดี๋ยวไหมครับเอายังไปแล้วน้ำตกปั๊มครับที่พักครับพักครึ่งหนึ่งครึ่งทางครับฮะมีนี่ครับถ้าไลฟ์สดนี้กดกล้องหน้าหลังได้ไลฟ์สดได้ยังไงกดเพลงได้ขนาดนั้นครึ่งทางครับครึ่งทางแบบพักครึ่งทางยังไม่ถึงครับเดี๋ยวถึงทะเลบอกครับเอาลงให้ดูครับนี่ครับจะขึ้นรถไปต่อแล้วครับมีรถครับเที่ยวทะเลมาวัดครับมาวัดมาไหว้พระก่อนครับก่อนจะไปเที่ยวทะเลเอากลับกล้องครับซูมครับลาวมาเลยวิวสวยกับวิวสวยให้ชมวิวครับมาไหว้พระจะให้ชมวิวทางนี้ครับอันนี้นู่นโอ้ยยอดผาครับแหลมเลยชมแค่นี้แล้วเป็นควันตาขึ้นไปถึงข้างบนนู่นเป็นแฟชั่นเอาผ้าให้แฝงตาขึ้นไปหรอใช่ได้ครับจะไปคนอิ่มครับทางนู้นวิวทะเลครับไกลสวยครับจะหมดก่อนเดี๋ยวชมวิวก่อนครับพี่น้องโอ้สวยตรงนี้วิวครับเดี๋ยวซูมให้เบิ่งวิวทะเลครับเดี๋ยวเอาลงให้ดูครับอันนึงครับไหว้พระก่อนครับนี่ครับวิวครับวิวสวยครับทะเลครับซูมให้ดูครับทะเลครับผมโอ้เดี๋ยวนะครับเขาเลี้ยงอะไรนู้นเลี้ยงหอยนางรมมั้งครับอันนี้แหละครับวิวนี่โอ้สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับถ้าชอบสวัสดีครับผมนี่ครับลงจากไหว้พระแล้วครับเก็บตกครับไหนกินข้าวตรงไหนเนี่ยตกกระบะปูนครับถ่ายเบิ้งครับวิวสวยๆครับนี่ครับเห็นบอกครับทะเลครับนี่ครับ